นี่หนองทั้งนั้นเลยเนี่ยมดลูกมัน มันออกมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ของหวานๆนะรู้เปล่า นี่หน้าเรามันใหญ่เดิน น้ำหนักเบาเลยแหละครับเนี่ย เบาเลยแต่ เนี่ย เบา ครึ่งโล ตัวเย แหละครึ่งโลป่ะเนี่ย ครึ่งโล โอ้โห มันก็ไส้ไอ้ที่ ใช่ ไม่แต่มดลูกมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ มดลูกมันจะเล็กๆ อ๋อแต่นี่มันหนอง มันเป็นหนอง ย ข้างในไงปกติมันจะประมาณตะเกียบ โอ้เหมือนลำไส้เลยอ่ะ เออมันทำไส้ อ๋อมันก็เลยไปเบียดมันใช่ป่ะ ใช่ อื้อหือเป็นไงลูก สบายเลยเด็อ้าวหวานหวานมดอีกแล้วมดทำไมนอนตรงนี้แหละ